วัสดีค่ะวันนี้นะคะบิ๊กไบค์สายแดกชาแนลนะคะจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวจอนค่ะเราได้มาแล้วนะคะเส้นเล็กหมูนะคะน่าทานมากๆค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะเครื่องปรุงก่อนอันนี้เป็นผักอันนี้ชุดผักนะคะที่ร้านจัดให้นะคะใส่พริกนิดนึงเดี๋ยวเราลองชิมก่อนกันปลาหนึ่งใส่ผักนิดนึงนะคะถั่วงอกใส่โหระพานิดนึงแล้วก็ทำการคนเข้ากันเริ่มกินนะคะถ่ายภาพนิ่งไหมแล้วนะคะเริ่มที่ลูกชิ้นก่อนอร่อยแซ่บมากๆนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรติดนะคะญาติตักมาทำนะประมาณนี้แล้วก็มาพักไว้นะคะสูตรของตัวเองถ้าเราจะกินขวานแล้วก็จะตักตีกับช้อนแบบนี้แล้วเราก็จะตักเส้นใช้ช้อนส้อมนะคะขนาดใช้ช้อนมากกว่าก็จะกินแบบนี้ก็ได้นะคะอร่อยแซ่บนี่มาลองใช้ตะเกียบอร่อยมากๆค่ะน้ำซุปใส่ช้อนนะคะ
นาทีแล้วสำหรับวันนี้นะคะฝากเพียงเท่านี้แล้วค่อยติดตามนะคะว่าช่องบิ๊กไบค์สายแดกจะพาไปกินอะไรต่อนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย